นี้แหละป้าจ๋าอันนั้นให้เชอรี่กินตึ้ม ทำคืออยู่ก็ป้าบอกถ้าไม่สวยไม่มีผัวหรอกจ้าป้าอุ้ยแจ่มนม เนาะเดี๋ยวหนูมีน้ำกะหรี่ แกไม่ต้องตัดหรอกเรียวมันชอบเรียวไม่ใช่เหรอ ไม่ได้มึงเขาจะกระทืบกู เดี๋ยวป้าช่วยลูก ได้ค่ะ คืออีบอส ป้าสายเลือดต้องสู้มากเลย ป้าเคยด่าใครเป็นไหมคะ โอ้โหอะไรนะป้าอะไรนะอะไรนะ บอสไม่เคย โอ้ยป้าบอกว่าป้ารักทุกคน รักทุกคน จริงๆ ถ้าช่วงหัวเราก็จะกล้องสั่น มันไม่ มันไม่เลเยอร์เลยเนาะ ใช่ เขาก็ดึงออกมาเป็นฟอยๆแต่แป้งมันดีมากเลยนะแป้งมันยังอร่อยเลยอะอันเนี้ยพาราท่ามันจะไม่เหมือนกับไอ้นานเมื่อกี้ป้านี่มันเป็นแป้งโรตีป่ะจ๊ะ ๆก็ใส่แล้วเจียวเป็นแพรอย่างนั้นเนาะ เออจะคล้ายกับเส้นใหญ่เมื่อวานอะแต่อันนี้มันจะมีรสชาติตั้งแต่ในเส้นมันแล้วไงอะไรป้า มันจะทำแบบนี้จะไม่ ยุ่งๆแบบหมอยเลยป่ะ ถ้าอย่างเงี้ยนะหั่นให้เป็นเส้นจะยาวกว่าง่ายกว่าอีกมั้งไม่ใช่พาพอดี สั่งๆตำหมูเป็นแบบคือที่เขาแบบทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้ไปจิ้มกับน้ำแกงไงป้า ใช่ใช่สวัสดีค่ะอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามามอยกันนะขอบคุณนะคะอย่าบอกน้องต้นที่บ้านอ่ะ แค่นี้แหละป้าจ๋าอันนั้นให้เชอรี่กิน รอก่อนเอาแชมป์ โซฟี่ ทำอะไรดีปะ เจียวไข่ เอายังไงบอส ทำแบบเมื่อกี้หรือป้าจะซึม ทำคืออยู่ เราลงไข่ก่อนไหมป้าแล้วก็เอานี้แบบฝอยๆ โอ เนาะ เคได้บาย ก็ไม่มีความรักอะฮะป้าบอกแล้วกลุ่มหนูนี่ไม่ธรรมดา น้องจะรีบกลับบ้านอีกเนี่ยดูสิเนี่ยหน้าโมโหนะน่าจะอยู่กินนะป้าเนาะ เวลามีปัญหาอย่างนี้ยต้องพาเชอรี่ไปด้วยเพราะดูท่าเขาเนี่ยเปล่าจริงๆอ่ะ ใช่เลยคนเนี้ยพร้อมฟัน ดันมันไปก่อน โอ้ยนี่สายชนเลยคนเนี้ย สายแทงป้าให้มันเปิดก่อนแล้วป้าให้ตามถูกต้องป้าเหมือนกับผู้ทำปฏิบัติแหละผู้รักษาความสงบปวดแล้วค่อยออกมาก ลัวจริงๆเลยว่ะเพราะป้าอยู่ด้วยแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเป็นแบบมันแล้วชุมชนแห่งความ ไฟเริ่มแรงแล้วป้า ไม่มีใครห้ามใครเลย พยา เอาเลย
เอากะหรี่ราด เนาะเนี่ยเดี๋ยวหนูมีน้ำกะหรี่ ได้ยินดังไป แถวนี้ใช่ไหม โทรศัพท์แสนรู้ไหมว่ามันแพงมาก